คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ Nario เกมรับเติมเงินแบบ UID แล้วนะครับสะดวกรวดเร็วเพียงแค่ใช้ UID ไม่ต้องออกเกมให้ยุ่งยากครับสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับเรามาพูดถึงอาชีพ 2-2 คลาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในแพทเร็วๆนี้ดีกว่าครับผมตามข้อมูลที่หลุดมาช่วงก่อนหน้านี้ครับอาชีพที่จะถูกนำเข้ามาพร้อมกับแพทโคโมโดหรือว่าแพท110เนี่ยจะประกอบไปด้วยโรกกับอัลเคมิสครับแต่ดูแล้วเนี่ยท่าทางจะไม่เป็นอย่างนั้นแหละครับผมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับมันมีไฟล์หลุดของสกิลอาชีพเศษกับอาชีพบาร์แดนเซอร์ออกมาครับผมแล้วก็ช่วงเมื่อวานตอน 6 โมงเย็นนี่ครับทางเพจ Facebook RX ของทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ได้ทำการโพสต์นี้ออกมาครับว่าอาชีพสาย 2-2 อาชีพใหม่ที่จะเข้ามาก็คืออาชีพเสกครับดูแล้วเนี่ยเสกบาร์แดนเซอร์เนี่ยน่าจะแซงคิวเข้ามาก่อนครับผมตามคำอธิบายของเขาคร่าวๆตรงนี้ครับอาชีพเสกเนี่ยจะประกอบไปด้วย2สายด้วยกันสายแรกเนี่ยจะเป็นสายสมุดครับผมที่ใช้หนังสือในการโจมตีครับสายที่2ครับจะเป็นสายที่ใช้การไล่สกิลในการโจมตีครับเอาละครับตรงเนี้ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกน่าสนใจขึ้นมาแล้วหลายๆคนก็อาจจะรออาชีพนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสกิลพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าสกิลของอาชีพเศษเนี่ยมาประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับสำหรับข้อมูลสกิลตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่2เวอร์ชันในกันครับผมซึ่งมันก็มาจากแหล่งเดียวกันแหละครับจากกลุ่ม Discord RX University นะครับอันแรกครับจะเป็นเวอร์ชันที่ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะใช้ Google Translate ในการแปลมาครับผมเพราะว่าสำนวนตัวเนี้ยมันคุ้นเคยกับที่ผมแปลข้อมูลตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเป็นประจำอยู่แล้วครับข้อดีของอันนี้เลยก็คือมันมีคำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีส่วนของไอคอนสกิลให้ดูนะครับว่าหน้าตาไอคอนสกิลเป็นยังไงนะครับซึ่งปกติเนี่ยสีอะไรพวกนี้ครับมันก็พอจะบ่งบอกอะไรได้ว่ามันเป็นของสกิลสายไหนอะไรประมาณไหนนะครับผมกับอีกชุดนึงครับอันนี้ครับที่ผมดูแล้วเนี่ยเป็นสกิลเสกเหมือนกันแต่ว่าน่าจะมาจากการที่เป็นผู้เล่นครับที่น่าจะมีความรู้ภาษาจีนอยู่แปลออกมาครับสำนวนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนแปลออกมามากกว่าครับผมซึ่งข้อมูลหลักๆที่ผมจะเอามาพูดในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากตารางเซตอันนี้ครับตารางทั้ง2อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆสามารถโหลดไปอ่านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะไม่มานั่งอ่านให้เพื่อนๆฟังว่าสกิลแต่ละสกิลเนี่ยมันทำอะไรได้แบบทีละสกิลนะครับทำแบบเนี้ยมันเสียเวลาเกินไปผมมองว่าข้อมูลตรงนี้นะครับเอาไปอ่านเองได้ไม่ยากครับผมแต่วันนี้ครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับตามสไตล์ของผมเองครับว่าด้วยสกิลที่หลุดออกมาแค่นี้เนี่ยยังไม่มีส่วนของข้อมูลอาวุธยังไม่มีส่วนของข้อมูลอาวุธเงาครับผมสายการเล่นของเซเนี่ยดูแล้วมันน่าจะแบ่งออกไปได้เป็นกี่สายด้วยกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการวิเคราะห์ของผมวันนี้เนี่ยข้อมูลมันค่อนข้างน้อยครับผมก็เรียกซะว่ามันเป็นตามความเห็นของผมก็แล้วกันครับยังไงก็รับดูรับชมกันด้วยวิจารณญาณของตัวเองครับผมถึงเวลาที่ตัวละครเนี่ยถูกปล่อยออกมาในเซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ยข้อมูลสกิลอาจจะไม่ตรงตามนี้ก็เป็นไปได้ครับโอเคครับเท่าที่ผมดูผ่านๆตามานะครับสำหรับอาชีพเสกเนี่ยผมมองว่าสายการเล่นของเขาอ่ะมันแบ่งออกเป็น2สายหลักพร้อมกับสกิลที่แบ่งออกเป็น3ประเภทครับผมก็แน่นอนครับว่าสกิลประเภทแรกครับก็จะเป็นของพวกสายที่ไล่เวทเป็นหลักสกิลประเภทที่2เนี่ยจะเป็นของพวกสายสมุดกับสกิลประเภทสุดท้ายครับจะเป็นสกิลสายกลางที่เป็นสกิลซัพพอร์ตทั้งหลายครับพวกกลางพื้นธาตุโยน SP สกิลขัดการไล่แล้วก็สกิลซัมมอนทั้งหลายครับเรามาเริ่มต้นกันกับสายที่เป็นสายไล่สกิลก่อนกันแล้วกันครับผมสายไล่สกิลอันนี้เนี่ยหลักๆแล้วอย่างที่พูดไปครับจะเน้นการใช้สกิลโบว์โจมตีเป็นหลักครับผมซึ่งเขาก็จะมีสกิลที่ใช้สนับสนุนสกิลโบว์พวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายพอสมควรเลยครับสนับสนุนประเภทแรกครับก็เป็นเรื่องของการไล่ครับผมปกติเนี่ยสกิลโบว์ต่างๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของค่าฟิกแคสไทม์อยู่สกิลที่สนับสนุนอันแรกครับเมื่อเราทำการไล่สกิลโบว์เอาไว้ครับผมเราจะได้บัฟมาให้ตัวเองครับขึ้นอยู่กับว่าเลเวลสกิลเนี่ยมันสูงแค่ไหนยิ่งสูงเนี่ยจำนวนครั้งที่เราต้องไล่ก็จะยิ่งน้อยครับบัฟตัวนี้ครับจะมีผลทำให้การไล่โบว์ครั้งต่อไปของเราครับผมถูกลดค่าฟิกแคสลง 30% ครับอันนี้เป็นบัฟที่1ที่อยู่กับอาชีพเสกครับผมต่อมาครับจะเป็นบัฟของอาชีพสคอล่าครับผมเมื่อเราทำการไล่พวกสกิลโบว์ออกไปครับมีโอกาส 25% ที่จะลดเวลาฟิกแคสไทม์ลงครึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็สกิลสุดท้ายครับผมอันนี้ไม่ใช่เป็นสกิลลดไล่นะครับแต่ดูเหมือนจะเป็นสกิลเร่งไล่มากครับก็คือเมื่อคุณทำการไล่สกิลพวกโบว์ต่างๆออกไปครับมีโอกาส 20%ที่จะไล่ซ้ำออกไปอีกครั้งหนึ่งหรือเอาง่ายๆคือไล่1ได้2นั่นเองครับผมมีโอกาสไล่เบิร์นครับอีกส่วนหนึ่งครับผมที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเวลาไล่โบว์เนี่ยคือตัวเรามันจะขาตายยืนวิ่งหลบสกิลไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเสเมื่อไหร่เราจะมีสกิลอันนี้มาครับผมซึ่งอันนี้เป็นสกิลสายกลางด้วยนะครับใช้ได้สำหรับเสทุกสายเลยไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องเป็นสายโบว์อย่างเดียวครับอาชีพเสกครับเมื่อเราทำการไล่สกิลที่มีหลอดทั้งหลายครับผมเราสามารถเดินไปพร้อมกันได้ด้วยครับแล้วนอกจากนี้ครับสกิลเนี่ยจะทำการเพิ่มค่าอินเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยที่เลเวลตันกับมันครับจะเพิ่มให้อีก 10% ครับผมทำให้ปัญหาเรื่องขาตายของคุณหมดไปครับ
ส่วนต่อมาครับที่เป็นข้อเสียของสกิลโบทั้งหลายเนี่ยก็คือเรื่องของระยะการไล่ที่มันจะค่อนข้างใกล้แล้วอาชีพเสกครับผมมีสกิลสนับสนุนทำให้สกิลโบเนี่ยไล่ได้ไกลขึ้นนะครับสกิลอันแรกเป็นสกิลของเสกครับผมเพิ่มระยะการไล่ของโบสีธาตุขึ้นอีก3 เมตรครับผมพื้นฐานของมันเนี่ยอยู่ที่1แล้วก็บวกอีก2นะครับผมที่แม็กเลเวลเนาะรวมกันก็เป็น3 เมตรตรงนี้นะครับแล้วก็สกิลต่อมาครับจะเป็นอันนี้ครับเป็นสกิลบัฟกดใช้ครับผมสกิลเนี่ยลักษณะก็คือให้เราเลือกธาตุครับว่าจะเอาธาตุอะไร1 ใน 4ธาตุครับดินน้ำลมไฟซึ่งมันจะต้องใช้หินธาตุก้อนเล็กในการไล่ด้วยไล่เสร็จปุ๊บมันจะกินหินธาตุเข้าไปแล้วจะทำให้การที่เราใช้โบธาตุนั้นๆครับผมกิน SP เพิ่มขึ้น 100% แต่แลกมากับการที่ระยะไล่ของมันครับจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น3 เมตรเข้าไปอีกครับผมก็จะทำให้อาชีพเสกนะครับสามารถไล่โบโดยที่เดินพร้อมกันได้ไล่ได้เร็วขึ้นมีโอกาสไล่เบิ้ลแล้วก็ยังไล่ได้ไกลด้วยครับผมมองว่าตรงนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณจะเอาอาชีพสายเวทไปล่าบอสครับเพราะว่าวิสาหลายๆคนตอนนี้ครับก็ยังใช้สกิลประเภทโบในการล่าบอสอยู่และอาชีพเสกครับดูแล้วเนี่ยมันจะโดดเด่นในการใช้โบมากกว่าวิสาออกมากๆเลยครับผมทีนี้ครับฟังมาแล้วมีแต่สกิลโบนั่นเลยมีแต่สกิลเป้าเดียวนี่หว่าแล้วทำไมนักเวทไม่มีสกิลกลุ่มบ้างเลยเหรอสกิลกลุ่มมีอยู่ครับแต่คุณจะต้องเป็นคลาส3ต้องเปลี่ยนเป็นซอก่อนเลยนะคุณจะได้มาพร้อมกัน4สกิลเลยด้วยกันครับสกิลอันแรกครับเป็นสกิลธาตุไฟครับผมสกิลวอร์มบีสครับเมื่อคุณทำการใช้สกิลนี้ออกไปเนี่ยก็จะทำดาเมจธาตุไฟนิดหน่อยครับเป็น AOE แต่ผลลัพธ์ในการที่คุณได้จากสกิลนี้มานะครับจะเป็นส่วนของการลบดีบัฟของเพื่อนๆคุณครับซึ่งดีบัฟที่ถูกสามารถลบออกไปได้เนี่ยจะประกอบไปด้วยแช่แข็งติดหินสตันแล้วก็ล็อกขาด้วยนะครับอันนี้แปลมาไม่ครบนะสกิลต่อมาครับเป็นสกิลธาตุดินสกิลเอิร์ธเกรฟครับผมโจมตีกลุ่มเป็นธาตุดินครับแล้วก็ทำการดีบัฟศัตรูโดยการลดมูฟสปีดศัตรูลงครับสูงสุดลดถึง 70% ครับผมดีบัฟอยู่นานสูงสุด20 วินาทีอันนี้อยู่นานมากๆเลยครับดาเมจอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า CC เนี่ยค่อนข้างใช้ได้สกิลกลุ่มพวกเนี้ยดาเมจไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับทุกๆอันเลยแต่ว่าทุกอันเนี่ยพ่วงมากับ CC ที่ดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆทุกอันเลยครับสกิลอันที่3ครับจะเป็นสกิลไดมอนด์ดัสสกิลโจมตีกลุ่มธาตุน้ำครับเมื่อคุณทำการโจมตีไปเนี่ยจะทำการมีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูนะครับสูงสุด 14% โอกาสติดค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยแช่ได้นานสูงสุดถึง20 วินาทีครับผมเรียกว่าแช่ลืมกันไปเลยครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาสะกิดออกมานะแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นสกิลโจมตี AOE ธาตุลมครับสกิลเรียกสเปียร์ออกมาครับผมโจมตีแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสตันนะครับโอกาสสตันเนี่ยสูงสุด 50% สตันเนี่ยนานสูงสุด3 วินาทีครับผมข้อสังเกตของทั้ง4สกิลนี้เลยก็คือสกิลของธาตุไฟที่เป็นลบดีบัฟกับสกิลของธาตุลมที่เป็นโจมตีสตันเนี่ยจะมีฟิกคูลดาวน์ติดมาด้วยครับ15ครับ30 วินาทีตามลำดับแต่สกิลธาตุดินกับธาตุน้ำนะครับที่เป็นสโลกับแช่แข็งเนี่ยไม่มีคูลดาวน์นะครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะก็อาจจะเอาไปฟาร์มได้ครับแต่ว่าธาตุตัวนี้มันอาจจะไม่ตรงกับธาตุที่วิสาเขาฮิตเล่นกันซะเป็นส่วนใหญ่ผมเห็นเขาจะเล่นธาตุลมกันบางคนก็จะเล่นธาตุไฟตรงนี้มันเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำก็ต้องลองไปประยุกต์ดูครับว่าจะใช้งานยังไงเนาะสำหรับสายโบตรงนี้ครับผมว่าประเด็นสำคัญของมันเนี่ยให้ผมมาวิเคราะห์เนี่ยก็คือมันจะต้องดูอาวุธต้องดูอาวุธก่อนนะครับว่าเขาใช้อาวุธประเภทอะไรครับเพราะตอนนี้มันไม่มีข้อมูลอาวุธออกมาไม่มีส่วนของข้อมูลที่เป็นอาวุธเงาออกมาด้วยทำให้ไม่รู้ว่าเขาถูกฟิกถูกบังคับให้ใช้อาวุธเงาประเภทอะไรหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการบัฟอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะต้องเลือกอาวุธประเภทไหนแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเดาจากตอนนี้นะครับจากสิ่งที่ผมมีตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเชื่อว่าเสกสายไล่เวทเนี่ยครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้สมุดครับเขาน่าจะใช้อาวุธเป็นกระทา2 มือหรือกระทามือเดียวได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลุ้นที่มันเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะกลายเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้นทุนในการย้ายต่ำที่สุดถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเล่นวิสาหอยู่ก็คือแบบแทบจะใช้ของทุกอย่างได้หมดไม่ต้องโอนอะไรทั้งนั้นเลยครับสิ่งที่จะต้องทำใหม่ก็มีแค่อาวุธเงาเท่านั้นเองอาชีพเสกสายที่2ครับจะเป็นเสกสายสมุดครับผมตัวนี้มันทำอะไรได้เดี๋ยวเราต้องมาดูสกิลกันก่อนครับเพราะว่าสกิลสายสมุดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เยอะครับแต่ว่าทุกอันน่าสนใจเอาข้อมูลตัวนี้มาประกอบกันแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันครับว่ามันน่าจะเล่นเป็นประมาณไหนสำหรับเสกครับสายสมุดแท้ๆจะมีอยู่4สกิลด้วยกันสกิลแรกครับผมเมื่อเราทำการใส่อาวุธประเภทสมุดการโจมตีของเราครับตีธรรมดาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะประชิดครับแล้วก็จะทำการเพิ่มค่า Attack Speed กับค่า Aim Attack ให้เราด้วยสกิลที่2ของเสกครับเมื่อเราทำการใส่อาวุธประเภทสมุดครับผมเราสามารถใช้บัฟอันนี้ได้ครับเป็นบัฟเลือกใช้คล้ายๆกับบัฟที่พวกสายไล่เวทเนี่ยครับเขาเลือกใช้สกิลโบให้ไล่ไกลขึ้นแต่อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของออโต้สเปลครับเลือกจาก1 ใน 4ธาตุครับผมกินหินธาตุเข้าไปกดบัฟออกมาครับเมื่อคุณทำการโจมตีปกติครับมีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการไล่โบออกมาโดยอัตโนมัติครับผมซึ่งโอกาสการติดตรงนี้กับเลเวลของโบที่ไล่ออกมาขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลอันนี้ว่ามีสกิลที่เลเวลเท่าไหร่ครับผมสกิลต่อมาครับสกิลที่3ของอาชีพเสกเนี่ยเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็จะมีการไล่โบอัตโนมัติลงมา
เมื่อศัตรูโดนโบว์แล้วเข้าไปครับจะถูกดีบัฟเป็นม้าขึ้นมาครับผมทำให้เขาเนี่ยโดนดาเมจธาตุจากโบว์ชนิดดังกล่าวเนี่ยแรงขึ้นสูงสุดถึง 200%สกิลที่4ครับผมเมื่อเราทำการโจมตีเป้าหมายที่ติดมาร์กดีบัฟจากสกิลเมื่อสักครู่สกิลที่3ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยครับได้บัฟเพิ่มดาเมจธาตุตัวเราเองขึ้นอีก 10% เพิ่มค่าไฟนอลคิเพิ่มค่าคิดาเมจโบนัสด้วยครับนอกจากนี้ครับยังมีอีก2สกิลที่เป็นสกิลของสายสมุทรซึ่งคุณจะได้ตอนที่คุณเปลี่ยนเป็นสโคล่าแล้วนะครับผมสกิลแรกครับอันนี้ตรงไปตรงมาก็คือเพิ่มดาเมจธาตุดินน้ำลมไฟ 10% ครับแล้วก็สกิลต่อมาครับสกิลที่2อันนี้เนี่ยจะเป็นสกิลกดใช้นะครับแต่ไม่ทราบว่าคูลดาวน์นานแค่ไหนนะครับผมเมื่อเรากดใช้ปุ๊บการโจมตีของเราครับจะทำการหักแม็ก SP ของศัตรูครับผมถ้าเกิดว่าตีธรรมดาไม่ติดคิจะลบ SP ของศัตรู 10% ครับแต่ถ้าเกิดว่าตีติดคิด้วยเนี่ยเราจะทำการฟื้นฟู SP ของตัวเองครับขึ้นมา 20% ตามจำนวนแม็ก SP ของศัตรูครับคำแปลตรงนี้ผมยังไม่ค่อยชัวร์นะครับเพราะผมคิดว่าเอฟเฟกต์มันประหลาดยังไงเดี๋ยวรอดูในเกมทีนึงแล้วกันครับว่าตรงนี้มันทำงานประมาณไหนนะครับแล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีโดนศัตรูเนี่ยจะทำการใส่ดีบัฟให้ศัตรูด้วยเมื่อศัตรูโดนดีบัฟที่ว่านี้เข้าไปครับจะโดนระเบิดออกมาแล้วก็ทำดาเมจเป็นดาเมจเวทนะครับผมตามธาตุอาวุธของเราครับเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้1ครั้งทุกๆ3วินาทีนะทีนี้ครับผมด้วยความที่มันเป็นอะไรแปลกๆแบบนี้ครับสายสมุทรเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะเล่นยังไงในมุมมองของผมเนี่ยนะครับสายสมุทรเนี่ยมันจะเป็นอาชีพสายเวทตัวแรกในเกมครับที่เป็นตัวตีระยะประชิดและเป็นสายคิหรืออาจจะไม่เป็นสายคิก็ได้ตรงนี้มันขึ้นกับอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะเรายังไม่เห็นอาวุธเงานะและผมมองว่าสกิลของตัวมันเองครับผมมันมีอะไรที่ค่อนข้างขัดกันเองอยู่หลายอย่างครับคือสายสมุทรดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้ค่าเฮสเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็คือเขาใช้การโจมตีธรรมดาแล้วก็ใช้โบว์แบบออโต้แคสครับจุดบอดอย่างแรกของเขาเลยก็คือเรื่องของการที่เขาไม่มีสกิลกลุ่มครับดูแล้วน่าจะเป็นอาชีพที่ฟาร์มยากตัวหนึ่งจุดบอดอย่างที่2ครับคือเรื่องของความบางครับด้วยความที่เขาเป็นตัวตีใกล้ครับต้องตัวเข้าไปแลกเป็นสายอินแล้วก็ไม่มีสกิลใดๆเลยครับที่เป็นสกิลพุ่งหรือว่าสกิลเคลื่อนที่ครับผมการฟาร์มการอะไรยังพอได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปล่าบอสไป KVM เมื่อไหร่ครับความคล่องตัวของคุณต่ำมากคุณอาจจะมีปัญหาตรงนี้ก็ได้แล้วก็ด้วยความที่เป็นสายเวทโดยทุนเดิมชุดมันบางอยู่แล้วครับผมมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสายสมุทรเนี่ยแน่นอนแหละว่าดาเมจมันดูจัดมากดาเมจธาตุเขาเยอะมากเลยครับแบบ 200% ตรงเนี้ยผมว่ามันเยอะถึงขนาดที่คุณอาจจะไม่ต้องทำออฟธาตุเลยก็ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยมันจะมีปัญหากับอย่างอื่นที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธครับคืออาวุธตรงนี้มันบอกว่าเป็นสมุดจริงๆสมุดมันมีอยู่ในเกมนะครับก็คือสมุดของพระนั่นแหละผมไม่รู้ว่าสมุดอันนี้มันจะเป็นสมุดอันเดียวกันหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอันเดียวกันขึ้นมาครับสเตตัสรองของสมุดมันคือค่าเฮสครับซึ่งสายนี้มันไม่ได้ใช้เลยแล้วเขาเองตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นสกิลของเขาเนี่ยมันไม่มีสกิลไหนที่ทำการแปลงค่าเฮสไปเป็นค่าแท็กสปีดครับอาจจะต้องรอดูในอาวุธเงาครับผมถึงอาวุธเงามันจะมีนะครับมันก็จะไปลงทรงเดียวกันครับกับแอสซัสซินสายมีดเบิลนะครับช่วงก่อนที่มีการปรับบาลานซ์อาชีพตัวละครเนาะที่ให้ค่าสเตนเขาเนี่ยไปสามารถดันในแท็กสปีดได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับการทำของของมันจะค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ปวดหัวมากเลยแค่นั้นยังไม่พอครับผมปัญหาอย่างหนึ่งของมันเลยก็คือเรื่องของคิของมันเนี่ยแหละคือผมมองว่าโอเคมันมีสกิลที่ช่วยทำให้ตีติดคิสกิลเพิ่มคิดาเมจแต่สกิลโบว์เนี่ยมันติดคิไม่ได้นะครับแล้วการที่คุณจะเล่นตัวละครตัวเดียวเนี่ยแล้วคุณต้องไปเลือกว่าคุณจะเล่นเป็นสายคิหรือจะเล่นเป็นสายเพนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเลือกคุณเล่นไปพร้อมๆกันไม่ได้ครับในส่วนตัวของผมนะครับผมค่อนข้างเชื่อว่าสกิลโบว์พวกนี้มันไม่น่าจะติดคิได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอดูอาวุธเงาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับทีนี้ก็จะเป็นเสก2สายที่แยกกันออกจากกันเรียบร้อยแล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกสกิลสายกลางที่ใช้ได้ทั้ง2สายครับสกิลพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะใช้เป็นพวกฟิกแคสฟิกคูลดาวน์ทำให้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องดันค่าเฮสก็ใช้งานได้ครับผมสกิลชุดแรกที่คุณจะได้ครับจะเป็นพวกสกิลขัดขวางการไล่ครับอันนี้ไล่แล้วเดินได้นี่ผมพูดไปแล้วเนาะสกิลแรกครับจะเป็นการเสกบาเรียขึ้นมาให้ตัวเองครับผมกันเวท 100% เลยครับแล้วเกิดว่าใครไล่สกิลโจมตีใส่เราครับผมผู้โจมตีเนี่ยครับจะถูกหัก SP ของเขา 35% จากแม็ก SP ครับแล้วก็สูงสุดได้ที่ 50% ของแม็ก SP เลยนะครับผมสกิลต่อมาครับเป็นดีบัฟกลุ่มครับผมโยนดีบัฟใส่ศัตรูเป็นกลุ่มรัศมี4 เมตรครับศัตรูที่โดนดีบัฟเข้าไปครับถ้าเกิดว่าทำการไล่สกิลที่มีหลอดไล่หรือว่าทำการ channel สกิลใดๆก็ตามครับสกิลนั้นจะถูกขัดขวางทันทีครับและจะทำให้ติดใบนาน6วินาทีสกิลต่อมาครับอันนี้เป็นสกิลลบบัฟครับผมแล้วก็ลบบัฟเป็นกลุ่มด้วยนะ LE 4 เมตรครับทำการลบบัฟศัตรูโดยที่โอกาสสำเร็จครับอยู่ที่ 30% ครับผมแล้วนอกจากนี้ครับจะทำการลดในส่วนของค่า Magic Defense ของศัตรูที่โดนสกิลนี้เข้าไปด้วยครับวิคูดาว5 วินาทีนั่นเองเป็นสกิลที่คูลดาวน้อยมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลมากเลยกับอาชีพที่จำเป็นที่จะต้องใช้บัฟอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บัฟจะมีคูลดาวค่อนข้างนานครับยกตัวอย่างเช่นออร่าเบดของไนคิหรือ Rising Dragon ของอาชีพชูล่าเนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดว่าโดนลบออกไปเนี่ยเรียกได้ว่าง่อยเลยนะครับผมทั้ง2อาชีพเลยนะ
สกิลส่วนต่อมาครับจะเป็นสกิลพวกกลางพื้นท่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีครับโดยเฉพาะสกิลแลนด์โปรเทคเตอร์ครับซึ่งสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยจะถูกย้ำมาอยู่รวมกันเป็นสกิลเดียวเลยครับผมท่าที่กางออกมาตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นตัวละครับทำการแอคทีฟกินธาตุอะไรเข้าไปซึ่งไอสกิลกินธาตุที่ว่าเนี่ยครับพวกของสายสมุทรจะเป็นสกิลนี้ที่ทำให้ออโต้แคสพวกของสายโบจะเป็นสกิลนี้ครับที่ทำให้โบมันไล่ไกลขึ้นเรากินธาตุอะไรเข้าไปครับเรากดใช้สกิลนี้มันก็จะไล่ธาตุนั้นออกมาครับผมโดยที่ไฮไลท์ของมันครับผมจะอยู่ที่ตัวนี้แหละครับตัวแรงโปรเทคเตอร์ของเขาเนี่ยมันจะไม่กันเวท 100% แล้วนะแต่มันจะให้ในส่วนของค่า PDEF MDEF แล้วก็กันธาตุดินแทนครับคุณสมบัติตรงนี้เป็นยังไงก็ลองไปไล่อ่านดูได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะสกิลส่วนต่อมาครับจะเป็นสกิลปั่นป่วนของสโคล่าบ้างอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยน SP ครับสกิลแรกเนี่ยจะทำการเปลี่ยน SP ของเรามาเป็น HP ได้ครับผมสกิลที่2ครับก็คือทำการโยน SP แลกกับเป้าหมายที่เราเลือกครับสกิลต่อมาครับจะเป็นสกิลทำดาเมจครับขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมี SP แค่ไหนครับผมทำดาเมจตามจำนวนแม็ก SP ครับยิ่ง SP ยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งโดนสกิลนี้แรงครับผมสกิลต่อมาครับอันนี้เป็นสกิลดีบัฟทำการลบค่า MX แล้วก็ MDEF ของศัตรูลงสูงสุด 70% ครับผมนาน5 วินาทีนะครับสกิลนี้มีโอกาสสำเร็จด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ายิ่งอัพเลเวลเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสสำเร็จยิ่งน้อยลงครับผมเหลือแค่ 30% แต่ตรงเนี้ยไอตัวส่วนที่โดนหักมันก็จะเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเอาเลเวลน้อยลงโอกาสติดก็จะเยอะขึ้นแต่ว่าส่วนที่หักลงไปมันก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ก็ต้องมาลองเล่นดูแหละครับว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มันถึงจะกำลังพอดีนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าสกิลนี้มันคูลดาวน์กี่วินาทีครับสกิลต่อมาครับเป็นสกิลปลายใยล็อกขาครับผมอันนี้หลายๆคนทุกคนจะคุ้นเคยกันดีครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนดาเมจธาตุไฟแรงขึ้นด้วยสูงสุดถึง7 ครั้งครับสุดท้ายครับพวกสกิลสายกลางเนี่ยจะอยู่กับซอร์เซอร์ครับผมแล้วก็เป็นสกิลประเภทสุดท้ายก็คือสกิลประเภทซัมมอนครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นซอในเวอร์ชัน PC มาก่อนก็คงรู้ดีว่าซอเนี่ยสามารถซัมมอนพวกตัวโกเลมธาตุต่างๆออกมาได้เพื่อที่จะทำการบัฟตัวเองนะครับผมซึ่งเวอร์ชันของ ROX ครับก็สามารถซัมมอนออกมาได้ด้วยเช่นกันครับผมสกิลที่ใช้ในการซัมมอนโกเลมจะเป็นอันนี้ครับโดยที่ธาตุที่เรียกออกมาครับขึ้นอยู่กับว่าตัวเราตอนนั้นกินธาตุอะไรเข้าไปเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็น4 ธาตุด้วยกันครับผมเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะครับแต่ละธาตุเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติโดดเด่นแตกต่างกันไปครับผมตัวของโกเลมที่เราเรียกออกมาเนี่ยมันจะมีสเตตัสติดตัวของมันอยู่แล้วก็จะมีสเตตัสเพิ่มเติมขึ้นไปตามสายของมันพิเศษขึ้นไปด้วยครับถ้าเกิดว่าเป็นธาตุดินอย่างเงี้ยครับเขาจะได้ในส่วนของ attack speed เพิ่มเติมมาธาตุไฟครับผมได้ค่าไฟนอลคิกับคีดาเมจครับธาตุน้ำจะได้ M attack เพิ่มเติมมาธาตุลมจะได้ M pen เพิ่มเติมมานะครับเป็นบัฟที่อยู่กับตัวโกเลมมันเองนะนอกจากนี้ครับการที่เรียกตัวซัมมอนพวกนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ออร่าด้วยครับซึ่งออร่าตัวนี้เนี่ยจะแสดงผลให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนก็คือปาร์ตี้ของเราได้ผลไปด้วยออร่าของธาตุดินครับเพิ่มค่าสะท้อนกายภาพกับสูงสุดถึง 50% อันนี้เยอะมากๆเลยนะครับผมธาตุไฟครับให้ค่าคีดาเมจ 30% ธาตุน้ำเป็น M pen 30% แล้วก็ธาตุลมครับ Final Haste 30% ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันการที่เราเรียกซัมมอนตรงนี้ออกมาครับผมซัมมอนเนี่ยมันจะอยู่ได้นานสูงสุด30 วินาทีครับจากตัวสกิลของมันเองแต่ว่าจะมีสกิลพาสซีฟเพิ่มระยะตรงนี้ขึ้นไปอีก30 วินาทีด้วยกันครับแล้วก็นอกจากนี้ครับไอตัวซัมมอนตรงนี้เนี่ยมันจะทำการกิน SP ของเราครับ 11% ทุกๆวินาทีถ้าเกิดว่า SP เราหมดซัมมอนก็จะหายไปครับผมตัวซัมมอนที่เราเรียกออกมาเนี่ยครับมันจะมีสกิลให้เรากดใช้ด้วยครับถ้าเกิดว่าเป็นธาตุดินเนี่ยจะเป็นสกิลที่เพิ่มให้แทนสปีดแล้วก็เวลาเข้าโจมตีเนี่ยครับก็สามารถทำให้ศัตรูติดสตันได้ธาตุไฟเนี่ยจะเป็นโจมตีกลุ่มครับผมแต่ตรงเนี้ยไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าโจมตีเป็นดาเมจกายภาพหรือดาเมจเวทนะครับแต่ดูแล้วน่าจะเป็นดาเมจเวทมากกว่าธาตุน้ำครับโจมตีเป็นกลุ่มแล้วก็มีโอกาสที่จะน็อกแบ็กศัตรูนะครับส่วนธาตุลมเนี่ยก็โจมตีธรรมดาเป็นกลุ่มเหมือนกันครับผมในส่วนของซัมมอนตรงนี้นะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแบ่งสายออกไปชัดเจนนะว่าคนที่เล่นสายสมุทรกับคนที่เล่นสายโบเนี่ยครับเขาจะเรียกซัมมอนเป็นธาตุไหนเพราะว่าในส่วนของออร่าตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งครับผมคนที่เล่นสายสมุทรเนี่ยคงไม่ต้องการค่า Final Haste เท่าไหร่ขณะที่เขาอาจจะไปต้องการพวกค่า Attack Speed พวกค่าคีดาเมจอะไรพวกนี้มากกว่าขณะที่คนที่เล่นสายโบเนี่ยครับเขาไม่รู้จะเอาค่าคีดาเมจไปทำไมเขามาเอาค่า Haste หรือค่า M pen ดีกว่าขึ้นอยู่กับว่าตรงเนี้ยมาเล่นกระทาได้กี่สายครับตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลเนาะถ้าเกิดว่าคนที่เล่นกระทา2 มือเนี่ยครับเขาอาจจะชอบ M pen มากกว่าเพราะว่าเขาน้อยเป็นค่าที่หายากนะครับสำหรับคนเล่นอาวุธ2 มือเนาะถ้าเกิดว่าคนที่เล่นเป็นกระทามือเดียวครับแน่นอนครับว่าเขาคงต้องมองค่า Final Haste 30% ตรงนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผมอาชีพเสกครับผมมองโดยรวมๆแล้วตอนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรเลยครับแต่ว่าจะให้ฟันธงว่ามาเล่นยังไง 100% เนี่ยมันก็ยังพูดยากครับเพราะว่าข้อมูลตรงเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าอาวุธมันถูกฟิกด้วยอะไรบ้างอาวุธเงาของเขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไอพวกสมุดตรงนี้เนี่ยครับสมุดที่ว่าเนี่ยมันเป็นสมุดอันเดียวกันกับที่มีในเกมตอนนี้ด้วยหรือเปล่าก็ย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าข้อมูลการวิเคราะห์ของผมในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่มาจากความเห็นของผมเท่านั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นด้วยกับผมก็ได้แล้วก็
มันจะเป็นการเดาซะเป็นส่วนมากนะครับผมอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมมองว่ายังไงเสกเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น2สายหลักๆครับสายแรกจะเป็นสายโบว์ที่ใช้สกิลโบว์ในการโจมตีเป้าเดียวได้แรงดูแล้วน่าจะล่าบอสเก่งกว่าวิครับแล้วก็มีสกิลกลุ่มที่สามารถเอาไปฟาร์มได้ธาตุที่เขาเล่นถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสายโบว์ผมว่าคุณคงหนีไม่พ้นธาตุน้ำกับธาตุลมธาตุใดธาตุหนึ่งครับผมเพราะว่าซัมมอนของคุณมาสนับสนุนมาทางนี้ครับสายที่2ครับก็คือสายสมุทรครับผมอันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าเขาจะบิ้วพวกค่ายแท็กสปีดนู่นนี่นั่นได้ยังไงสกิลของเขาติดคลิได้ไหมการทำของยังค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นปริศนาอยู่นะครับแต่ว่าที่บอกได้ก็คือมันจะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ที่เป็นสายเวทตัวแรกในเกมแล้วตัวบางและไม่มีสกิลโมบิลิตี้ด้วยแล้วก็ซัมมอนที่เขาใช้นะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางธาตุไฟหรือธาตุดินมากกว่าเพราะว่ามันสนับสนุนในส่วนของพวก Attack Speed กับพวกค่าคีดาเมจมากกว่านะครับแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องดูพวกอาวุธเงาของเขาอีกทีว่าเป็นยังไงสกิลสายกลางครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาในรูปแบบของพวกฟิกคูดาวฟิกแคทไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายสมุทรหรือว่าเล่นเป็นสายเวทยิงสกิลดูแล้วเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่ครับไม่ต้องกลัวว่าไปเล่นสายที่ไม่มีค่าเฮดอย่างสายสมุทรเราจะซัพพอร์ตเพื่อนๆไม่ได้นะดูแล้วเป็นอาชีพที่แสบมากๆในการซัพพอร์ตใน PVP เลยทีเดียวครับทีนี้ผมก็อยากจะถามเพื่อนๆแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับสกิลอาชีพเสกที่หลุดออกมามีใครที่รอเล่นอาชีพเสกอยู่บ้างครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จะประมาณนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ